เราได้ถักวนรอบจนมาจบแถวนะคะ ก็จะจบด้วยโซ่2แล้วก็ปักลงบน X ดึงผ่านจบแถวนี้ค่ะในแถวถัดไปเราก็ไต่โซ่เหมือนเดิมเข้ามาในห่วงแรกแล้วก็ X ลงไปเราก็จะทำโซ่4 X ลงห่วงถัดไปในลูกสับปะรดโซ่4หมดนะอย่าลืมในแถวนี้เราก็จะเหลือ3ห่วงนะคะจะไปตรงช่วงลายขยายก็โซ่2ในแถวนี้เราจะถักเหมือนเดิมนะคะก็คือ V ลงใน V F โซ่2 F ลงที่เดิมนี่นะคะ V ซ้อน V นั่นเองตรงนี้ขั้นด้วยโซ่1เหมือนเดิมแล้วก็ให้ถัก V ลงใน V ตัวที่2จะไปตัวที่3โซ่1ก่อนแล้วก็ V ลงใน V ตัวที่3นี่นะคะในแถวนี้จะได้ลักษณะนี้ค่ะจะไปสับปะรดลูกถัดไปโซ่2 X ลงในห่วงแรกโซ่4 X ลงในห่วงถัดไปโซ่4ห่วงที่2โซ่4ห่วงที่3นี่นะคะก็จะเหลือ3ห่วงตรงช่วงลายขยายเดี๋ยวทำให้ดูอีก1ครั้งโซ่2 V ลงใน V ตัวแรก F โซ่2 F ลงที่เดิมขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ไป V ตัวที่2โซ่1 V ตัวที่3นี่นะคะลายเราก็จะเริ่มขยายออกแบบนี้ถักบนรอบชายเดี๋ยวเรามาจบแถวเหมือนเดิมถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่2แล้วก็ปักเหมือนเดิมค่ะบน X ปักเข้าไปใน X ที่เราเริ่มงานนะคะแล้วก็ดึงผ่านจบแถวนี้ในแถวต่อไปก็เลื่อนเข้ามาในห่วงแรกเหมือนเดิมครั้งที่1ครั้งที่2นี่ X ลงไปเลยนะนี่แล้วก็โซ่4เหมือนเดิม1ห่วงที่2ในแถวนี้จะมีโซ่4 2ห่วงในลูกสับปะรดนะคะทีนี้ตรงลายขยายฝั่งนี้ก็โซ่2ในลายขยายเราจะทำ V ลงไปใน V ตัวแรก F โซ่2แล้วก็ F ลงที่เดิมเสร็จแล้วก็ให้พัน F เลยนะคะไม่มีโซ่นะตรงนี้ปักลงไปใน V ตัวที่2ปัก F แล้วก็โซ่5แล้วก็ให้ F ลงที่เดิมนี่นะคะใน V ตัวที่2จะเป็นแบบนี้ค่ะขั้นด้วยโซ่5แบบนี้นะไม่มีโซ่แล้วก็พันเข็มปักลงไปใน V ตัวสุดท้ายเหมือนริมนี้เลยค่ะตรงริมทำเหมือนกันนี่นะคะมีแต่ตรงกลางนี่ขั้นด้วยโซ่5ระหว่าง V ก็จะไม่มีโซ่ตรงนี้นะคะแถวนี้เป็นแบบนี้ลงสับปะรดก็เหมือนเดิมโซ่2 X ลงห่วงแรกในลูกสับปะรดก็โซ่4 X ครั้งที่1โซ่4ครั้งที่2เหลือ2ห่วงพอถึงตรงขั้นโซ่2เดี๋ยวทำให้ดูอีก1ครั้งค่ะใน V ตัวแรกก็ถัก V ลงไปแล้วก็พันเข็มปักเข้าไปใน V ตัวที่2 F ลงไปขั้นด้วยโซ่5 F ลงที่เดิมแล้วก็พันเข็มถัก V ตัวริมเหมือนตัวแรกนี่นะคะตรงช่วงขยายให้ถักแบบนี้จนจบแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบงานถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่2แล้วก็ปักลงบน X ดึงผ่านจบแถวนี้ค่ะในแถวต่อไปก็เลื่อนเข็มมาตรงกลางเหมือนเดิมครั้งที่1พอครั้งที่2ก็ X ลงไปถักโซ่4 X ลงในห่วงที่เหลือเนี่ยในลูกสับปะรดก็จะเหลือห่วงเดียวนะคะบนนี้ไอ้ตรงห่วงเดียวเนี่ยก่อนที่เราจะไปลายขยายเราจะถักโซ่3ค่ะจำไว้เลยนะที่ว่ามันเหลือห่วงเดียวเนี่ยเราจะถักโซ่3แล้วก็ให้ V ลงใน V
F โซ่2 F ลงที่เดิมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้ถัก F 8 หลักนะคะ ลงในโซ่5ตรงนี้เหมือนคล้ายๆกับฐานสับปะรดนะคะ แต่เราจะไม่ถักสับปะรดนะคะ เราจะเริ่มจบแถวละถักลงไป8 หลักแล้วถักครบ8 หลักตรง V ตรงริมตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ V ลงใน V F โซ่2 F ลงที่เดิมนี่นะคะ ตรงริมจะเหมือนกัน มีแต่ในโซ่5เนี่ยทำ F 8 หลักทีนี้ลงในลูกสับปะรดก็อย่าลืมนะคะว่าเราต้องใช้โซ่3แล้วเพราะว่ามันเริ่มกว้างนะคะ วิธีจำง่ายๆก็คือเหลือห่วงเดียวเนี่ยให้ใช้โซ่3เราก็โซ่3 X ลงไปขึ้นฝั่งนี้โซ่3แล้วก็เริ่มถักไอ้ตรงลายขยายตรงริมก็คือ V ลงใน V นะคะแล้วก็ในโซ่5นี่ก็ F 8 หลักแบบนี้ค่ะอย่าลืมว่าในลูกสับปะรดแถวนี้เราใช้โซ่3นะคะให้ถักแบบนี้จนจบแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะเราถักจนมาสุดแถวจบแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ให้ปักลงบน X ดึงผ่านจบแถวนี้ค่ะแถวต่อไปเลื่อนห่วงมาตรงกลางแล้วก็ให้ X ลงไปค่ะโซ่3เป็นแถวสุดท้ายในลูกสับปะรดแล้วนะคะแล้วก็ให้ทำ V ลงใน V ตรงลายขยายนะคะเราจะถักโซ่1แล้วให้ F โซ่1 F เราจะถัก F ขั้นด้วยโซ่1ลงในทุกหลักจนครบทั้ง8 หลักนะคะ F แล้วก็โซ่1ค่อยไปทำริมฝั่งนี้เหมือนกับ V ตัวแรกนะคะก็ถัก V ลงไปตรง V ก็คือ F โซ่2แล้วก็ F ลงที่เดิมจะมีโซ่1ขั้นตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมอันนี้ก็มีโซ่1ขั้นก่อนที่จะไป V ตัวริมโซ่3แล้วก็ X ลงในห่วงสุดท้ายขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็เริ่มถัก V ลงใน V จะไปลายขยายก็อย่าลืมโซ่1ก่อนนะคะแล้วก็ F โซ่1 F โซ่1ลงในทุกหลักจนครบทั้ง8 หลักนะคะแถวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นแถวสุดท้ายของลูกสับปะรดค่ะให้ถักวนรอบจนจบแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะเราถักมาจนสุดแถวก็จบด้วยโซ่3ปักไปที่ X แล้วก็ดึงผ่านจบแถวนี้ค่ะแถวต่อไปเราจะไต่โซ่เข้ามาตรงกลางของ V ตัวนี้นะคะไต่ผ่านโซ่3มา1 2 3แล้วก็ปักเข็มดึงผ่านเราจะเริ่มงานตรงจุดนี้ค่ะโซ่3แทน F ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงที่เดิมเป็น V ฝั่งนี้นะคะเราก็เลื่อนจุดมาตรงนี้เราเริ่มงานตรงนี้ในนี้นะคะตรงลายขยายเราจะถักโซ่2 F ขั้นด้วยโซ่2ลงในทุกหลักจนครบทั้ง8 หลักเราถักครบทั้ง8 หลักก็ V ลงไปใน V ของริมฝั่งนี้นะคะลายขยายของเราก็จะได้ลักษณะนี้ในแถวนี้นะคะทีนี้เราจะปิดหัวสับปะรดเราก็ให้พันเข็มแล้วก็มาทำ V ฝั่งนี้เลยนี่ค่ะส
สับปะรดของเราก็จะถูกปิดนะ ทีนี้ก็เริ่มถักโซ่สอง F โซ่สอง F ลงในทุกๆหลักค่ะ เสร็จแล้วพอมาถึงหัวสับปะรดก็ทำ V แล้วก็มาปิดด้วย V ตัวนี้เลยทำเหมือนลักษณะนี้นะคะ ให้ถักวนไปจนจบแถว เราถักมาจนถึง V ตัวสุดท้ายเราจะจบแถว ก็เอาไปปักกับโซ่ที่3ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ1 2 3ปักลงไปดึงผ่าน ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2ในแถวต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายปลายสุดของริมชายกระโปรงนะคะให้เรา X ลงไปที่เดิมแล้วก็1 2 3โซ่3 X ลงใน X นะคะดึงผ่านเราก็จะได้ตุ่มเล็กๆบน X นะคะในช่องถัดไป X 1 2 3โซ่3แล้วให้ X ลงไปที่เดิมแล้วก็ดึงผ่านแบบนี้นะคะโซ่3 X นี่นะคะช่องถัดไป X โซ่3แล้วก็ให้ X ลงของตัวมันเองนี่ค่ะ1 2 3ปักลงไปนะคะ1 2 3ปักลงไปในทุกๆหลักเราจะได้ตุ่มเล็กๆอยู่บนริมปลายสุดตรงนี้นะคะมาถึงตรงนี้ก็เหมือนกัน X ลงไปในนี้แล้วก็ทำโซ่3ทำตุ่มตรงนี้เหมือนกันค่ะก็ทำ X แล้วก็โซ่3ทำตุ่มนะคะทำไปโดยรอบแล้วมาจบแถวก็ตัดเก็บหางไหมเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะเราก็ได้ถักริมชายกระโปรงของเราเสร็จเรียบร้อยเก็บตัดไหมเห็นไหมคะลายก็จะน่ารักแต่ถ้าใครไม่ชอบลายนี้ก็หาลายที่เพื่อนๆชอบมาถักเอาได้นะคะปรับปรุงเอาแล้วแต่คนชอบเนาะตามใจเลยนี่ค่ะเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการต่อแขนค่ะสำหรับเพื่อนๆต้องการแขนสั้นก็สามารถใส่ได้เลยนะแบบนี้หรือถ้าใครต้องการริมสวยๆก็หาริมสวยๆถักได้ตามใจชอบแต่ถ้าใครต้องการแบบแขนสั้นแขน3ส่วนก็สามารถถักต่อออกมาสัก2-3แถวก็ได้นะคะหรือไม่ต่อก็แล้วแต่ถ้าตามสาวน้ำมนต์เราจะถักตามแบบก็คือเป็นแขนยาวนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อแขนกันเลยเราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดใต้รักแร้ตรงจุดรวบตรงนี้เลยนะคะปักเข็มเข้าไปตรงจุดรวบลืมบอกตรงนี้นะคะคอหลังค่ะที่เราเริ่มตรงโซ่คอหลังนะคะเราจะได้ซ่อนรอยต่อไปในตัวรอยต่อจะได้ไม่เด่นชัดโชว์ข้างหน้าให้เราปักเข็มเข้าไปกะว่าให้มันแน่นหนานะคะผ่าน2เส้นถ้าใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายนะอย่าลืมแต่เราจะเหลือหางไหมไว้แบบนี้ค่ะประมาณนิ้วนิดๆเราจะขึ้นงานด้วยโซ่7เราเก็บหางไหมขึ้นมาด้วยนะคะฐานดอกแถวที่1เราก็ถักตรงริมเป็นโซ่7ใช่ไหมคะเราก็ดูลายที่เราถักเหมือนกันกับตัวเสื้อเลยนะโซ่7เว้น1ห่วงปักลงแล้วก็ทำโซ่5 3ห่วงตรงริมข้าม1ห่วงเป็นโซ่7นะคะทีนี้เราก็ข้าม1หลักตรงนี้เลยแล้วเราก็ปัก X ลงในห่วงถัดไปโซ่5 X ลงไปในห่วงถัดไปครั้งที่1โซ่5ครั้งที่2โซ่5ครั้งที่3ได้โซ่5ครบ3ห่วงตรงริมก็ถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ปักลงตรง X แถวที่แล้วตรงจุดรวบกีบนี่นะคะเนี่ยตรงริมจะข้าม1หลักถักเหมือนกันทุกประการกับตัวเสื้อเลยนะคะขึ้นช่วงดอกใหม่ก็โซ่7มาถึงขั้นนี้เราคงเป็นแล้วนะคะเราไม่ลงรายละเอียดแล้วนะโซ่5 1 2 3 4 5ครั้งที่2 1 2 3 4 5ครั้งที่3ครั้งที่4เว้นหลักนี้นะคะเว้นห่วงนี้แล้วก็ปักลงตรงนี้ถักโซ่7 X ลงไปนี่นะ
เราจะได้โซ่5 3ห่วงตรงริมเป็นโซ่7นะคะอย่าลืมว่าข้าม1หลักด้วยถักวนไปแล้วก็มาจบแถวค่ะเดี๋ยวเราติดมาร์กไว้ตรงจุดเริ่มงานเราเริ่มตรงนี้เนาะนี่ค่ะถักวนรอบแขนเลยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเราถักมาจนถึงโซ่5ห่วงสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้ควรจะจบด้วยโซ่7ใช่ไหมเราก็เหมือนเดิมจบด้วยโซ่4แล้วก็พันเข็ม1ครั้งทำ F ปักลงไปตรงจุดเริ่มงาน F นี่ก็แทนโซ่3บวกโซ่4ก็เทียบเท่ากับโซ่7เหมือนที่ผ่านมาตรงริมนะคะในช่วงลายแถวถัดไปเราก็ดูเลยค่ะเนี่ยก๊อปปี้เลยแล้วก็ถักโซ่5วนรอบ x ลงไปที่เดิมก่อน1ครั้ง1 2 3 4 5 x ลงไปในโซ่7นี่แหละ1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงไปในทุกๆห่วงแถวนี้ง่ายนะคะก็โซ่5วนรอบทุกห่วงเลยนี่ค่ะดอกถัดไปมันก็จะผุดขึ้นตรงนี้ตรงกันกับด้านล่างที่ลงเป็นลำตัวนะให้ถักวนรอบเดี๋ยวเรามาจบแถวค่ะเราถักจนมาสุดแถวเราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่2แล้วก็ให้พันเข็ม1ครั้งหรือ F ปักลงไปตรงจุดจบแถวตรง X นี่นะคะตรง F ก็แทนโซ่3บวกโซ่2ก็เทียบเท่าโซ่5เหมือนที่ผ่านมานะคะแถวถัดไปเราก็เริ่มถักไอตัวนี้นะคะ F 7หลักลงไปในห่วงตรงนี้เลย F 7หลักครั้งที่1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ให้ x ลงห่วงถัดไปโซ่5 x 1 2 3 4 5 x 1 2 3 4 5 x ลงไปเห็นไหมคะพอถึงช่วงตรงกลางดอกก็จะผุดขึ้นเราก็เริ่มทำฐานแบบนี้ด้วย f 7หลักลงไป1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x เราจะทำให้ดูแค่นี้นะคะเพราะว่ามันก็ซ้ำๆกับตัวเสื้อแต่ที่เราต้องขึ้นให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวใครงงช่วงขึ้นแขนนะคะถักวนไปเดี๋ยวเรามาจบแถวค่ะตรงมาร์กตรงนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาเราจบแถวตรงนี้นะถักวนรอบแขนเลยค่ะในช่วงดอกสุดท้ายเราได้โซ่5 2ห่วงพอห่วงที่3เราก็จะจบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ให้ F ลงไปค่ะบน F แถวที่แล้วตรงจุดจบแถวนะคะนี่ตรงนี้ก็จะเทียบเท่าโซ่5ก็จะเหลือ3ห่วงเหมือนช่องต่างๆนะคะในแถวต่อไปก็จะเป็น F ขั้นด้วยโซ่1ทุกหลักเลยนะคะแล้วก็จะเหลือ2ห่วงก็ถักลงไปปกติเลยจำไม่ได้ก็ดูลายเสื้อของเราค่ะ F โซ่1ลงในทุกช่องเลยนี่นะคะครบทั้ง7หลักก็ให้ x ลงไปในห่วงถัดไปแล้วก็โซ่5 x ครั้งที่1โซ่5 x ครั้งที่2แถวนี้จะเหลือ2ห่วงพอถึงตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิมก็คือ f ขั้นด้วยโซ่1 7หลักแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลือ2ห่วงนะคะถักวนรอบเดี๋ยวเรามาจบแถวเราถักจนมาสุดแถวนะคะในห่วงสุดท้ายเราจะได้โซ่5 1ห่วงแล้วก็จบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ให้ F ลงไปบน F แถวที่แล้วตรงนี้ก็จะเทียบเท่าโซ่5นะคะในแถวต่อไปเราก็จะถัก F ขั้นด้วยโซ่2ลงในทุกหลักแล้วก็แถวนี้ก็จะเหลือ1ห่วงค่ะแถวที่แล้วเป็นโซ่1แถวนี้ก็จะถัก F โซ่2 F ลงในทุกหลักเลยโซ่2 F ขั้นด้วยโซ่2จนครบทุกหลัก
ครบทั้ง7หลักก็ให้ x ลงในห่วงถัดไปโซ่5ห่วงที่1เห็นไหมคะมันจะเหลือ1ห่วงพอถึงช่วงลายใหม่ก็ f ลงไปขั้นด้วยโซ่2 f ลงไปเราจะไม่ถักให้ดูทุกหลักแล้วนะคะทีนี้ลายเราก็จะเริ่มเข้าสู่ปกติแล้วทีนี้ก็ถักวนตามลายเลยค่ะก็จะมาจบแถวให้ดูเราถักจนมาสุดแถวเราก็จะจบด้วยโซ่2แล้วก็ให้ f ลงบน f แถวที่แล้วตรงนี้ก็จะเทียบเท่าโซ่5เหมือนห่วงที่แล้วมานะคะตรงนี้ตรงขั้นกลางแถวถัดไปจะเป็นแถวสุดท้ายของช่วงดอกก็คือทำตุ่มแบบนี้นะคะเหมือนเม็ดข้าวโพด F ลงไปใน F หลักแรก3หลักปลดเข็มหรือไม่ปลดก็ได้นะคะปักลงไปในหลักแรกแล้วก็ดึงผ่านขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ปัก F 3หลักลงใน F แถวที่แล้วหลักถัดไปถ้าไม่ปลดเข็มก็เหมือนเดิมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะไม่เข้าใจก็ไปดูดอกเล็บมือนาง EP ที่1ค่ะมีสอนไว้ละเอียดแล้วนะอันนี้เราจะไปเร็วรวบรัดเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะถักแบบนี้ให้ครบทุกหลักเลยนะคะนี่เสร็จแล้วก็มา x ในโซ่5ตรงนี้แล้วก็เริ่มถักช่วงดอกถัดไปก็มา x จบงานเนี่ยเหมือนที่ผ่านมาเลยนะคะไม่มีอะไรแตกต่างเราแค่ขึ้นงานให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคะสำหรับคนที่ขึ้นงานไม่เป็นนี่นะคะแล้วก็ถักเหมือนกันเนี่ยค่ะยาวไปเลยแล้วแต่ใครชอบสั้นยาวขนาดไหนนะแต่ถ้าตามสาวน้ำมนต์เราจะถักตามภาพอย่างที่บอกถักลงมาสักประมาณ 3-4 แถวนะคะ2แถวสุดท้ายเราจะถัก F8 หลักเพื่อที่แขนเราจะได้พิ้วออกวิธีถักก็เหมือนกันกับชายกระโปรงเลยนะคะคือเราจะทำเป็น8หลักเราก็จะได้เม็ดข้าวโพดตรงนี้8เม็ดเราก็เริ่มถักตรงนี้เหมือนกันเลยเพราะว่าเราต้องเล่นระบายเหมือนกับชายกระโปรงนะแต่ถ้าใครไม่ชอบถักตรงระบายตรงนี้ก็เสร็จแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถักเก็บริมสวยๆของคุณไปให้เพื่อนๆถักเหมือนกันทั้งสองข้างนะเดี๋ยวเราจะไม่ถักให้ดูเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตตอนที่เราได้แขนทั้งสองข้างเหมือนกันกับชายกระโปรงนะคะเราก็ได้แขนทั้งสองข้างแล้วนะคะปลายแขนของเราก็จะผิวสวยนี่นะคะความสั้นยาวนี่ปรับเอาได้ตามใจคนใส่เลยนะคะอันนี้คอเสื้อเราจะบอกว่าเดรสชุดนี้เราใช้ไหม600 กรัมค่ะแต่ไม่พอเราถึงได้ปรับรื้อช่วงชายนะคะแล้วก็ถักสีเข้มขึ้นมาใส่ตรงช่วงระบายตรงชายนะคะอันนี้ก็สวยไปอีกแบบเนาะเนี่ยเพื่อให้ปลายแขนทั้งสองข้างมันได้สีเหมือนกันนะคะเราถึงได้ต้องรื้อไอ้ตรงปลายชายตรงนี้ค่ะออกแล้วก็ถักสีใหม่เข้าไปก็สวยดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ